ทยอยเอาหมากลงครับผมไปแล้วผมเฟแล้วเลิกงานแล้วเลิกงานแล้วผมเอาหมากเก็บไว้ครับผมปักสีเด้อ ช่วงนี้ก็จะชุลมุนหน่อยครับผม